การออกเสียงพยัญชนะไทยสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับครูดาวอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูดาวก็จะมาสอนท่องพยัญชนะไทยต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ วันนี้ครูดาวก็จะมาสอนเพิ่มอีก15ตัวนั่นก็คือตัวอะไรบ้างเด็กๆพร้อมจะไปดูหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปท่องพร้อมกันเลยค่ะเริ่มนะคะเด็กๆถอฐานอ่านว่าถอทอมนโทอ่านว่าทอทอผู้เฒ่าอ่านว่าทอนอเนนอ่านว่านอดอเด็กอ่านว่าดอตอเต่าอ่านว่าตอถอถุงอ่านว่าถอทอทหารอ่านว่าทอทอธงอ่านว่าทอนอหนูอ่านว่านอบอใบไม้อ่านว่าบอปอปลาอ่านว่าปอผอพึ่งอ่านว่าผอฝอฝาอ่านว่าฝอพอพานอ่านว่าพอเก่งมากเลยค่ะวันนี้นะคะเขาให้เด็กๆฝึกอ่านอีก15ตัวนะคะต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะให้เด็กๆท่องบ่อยๆนะคะเด็กๆจะได้จำได้ยังไงวันนี้ครูดาวไปก่อนนะคะบ๊ายบาย